ล่างนะคะมาชมพิพิธภัณฑ์นะคะที่จัดตั้งขึ้นของน้องเลยอ่ะสวยมากเลยอันนี้จะเป็นดอกบนทาบาดาลลักษณะจะคล้ายๆกับดอกบัวเห็นไหมสีแสงทะลุผ่านได้เรามาดูชิ้นนี้นะครับเรามาดูชิ้นนี้เราจะเห็นความไม่สม่ำเสมอแล้วก็แท่งของชั้นพลอยพวกนี้มันจะเป็นแท่งขึ้นมามีทั้งเข้มมีทั้งอ่อนนะครับสีสลับกันโอเคอันนี้จินตนาการคล้ายๆกับน้ำตกเมืองบาดาลนะครับเห็นไหมรูปของน้ำตกเป็นน้ำที่ไหลลงมาเป็นน้ำที่ไหลลงมาเหมือนเราตัดน้ำตกจากในเมืองบาดาลมามันจะมีเศษน้ำกระเซ็นมาติดด้วยเพราะนั้นตัวนี้พลอยนี้จะอยู่ในตระกูลของคาเนเลียนมี 2-3 แบบวันอันนี้เนี่ยเรามีจินตนาการเรื่องของวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งแล้วก็จินตนาการเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อเมืองบาดาลมาเมืองบาดาลเราจะมีเกี่ยวกับเรื่องของพญานาคนะที่นี่เดินต่อนะครับมุมนี้เป็นมุมเขาเรียกว่าเป็นมุมแม่นางแก้วนะครับเป็นมุมความเชื่อผมเชื่อว่าแม่นางแก้วเนี่ยจะมีแม่นางคนหนึ่งเขาดูแลถ้ำเมืองบาดาลอยู่แม่นางผู้นี้เนี่ยเป็นคนที่ดูแลทรัพย์สมบัติในเมืองบาดาลก็เลยผมเชื่อว่าท่านอยู่ที่นี่ดังนั้นจุดนี้จะเป็นจุดขอพรในชั้นบาดาลเรามาดูชิ้นนี้คาซิโดนีชิ้นนี้เนี่ยสีจะเหมือนกับเปลือกไข่แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะแดงนะครับอันนี้จะสีแดงเหมือนถ่านไฟเห็นไหมครับสีจะเหมือนกับถ่านไฟเป็นไงสวยไหมเพราะฉะนั้นพลอยที่เราเห็นเนี่ยมันจะเป็นพลอยที่อยู่ในชั้นที่เป็นเหมืองที่เป็นภูเขาแต่ที่อยู่ในแม่น้ำเนี่ยจะเป็นแบบนี้อันนี้เขาเรียกว่าปัทวีธาตุแม่น้ำโขงนะครับอันนี้คือพลอยที่อยู่ในแม่น้ำพลอยที่อยู่ในแม่น้ำนะครับพวกนี้นี่รูปทรงคล้ายๆกับลิ้นไปครับเดินต่อโอ้ยังเดินไม่ถึงครึ่งเลยเยอะไหมครับเรามาดูฝั่งนี้พอเราสาดแสงไฟเนี่ยอันนี้จะเป็นเหรียญที่ใช้ในประเทศอินเดียอังกฤษเขาใช้เหรียญแบบนี้ในประเทศอินเดียนะเมื่อก่อนเขาไปล่าที่อินเดียอันนี้รูปทรงจะคล้ายๆกับเมล็ดข้าวเห็นไหมก็เลยมีความเชื่อว่าคนเมืองบาดาลเขาใช้เม็ดข้าวนี้กินกันเขากินข้าวนี้กันลักษณะคล้ายๆกับข้าวเนาะแต่มันจะเป็นพลอยตระกูลของซีทรินนะมีหลายแบบมีใครเคยได้ยินเรื่องของอันนี้ไหมแก้วขนเหล็กไหมเคยได้ยินไหมแก้วขนเหล็กลองดูนะครับอันนี้แก้วขนเหล็กข้างในนี้จะเป็นขนดำๆเขาเรียกว่าแก้วขนเหล็กนี่เหรอแก้วขนเหล็กมันเป็นพลอยในตระกูลควอตซ์นี่แหละแต่ว่าสันฐานที่เขางอกขึ้นมาเนี่ยจะมีเป็นขนสีทองบ้างเป็นขนสีเงินบ้างเป็นขนสีดำบ้างถ้าสีดำเขาเรียกว่าแก้วขนเหล็กใช่อันนี้เป็นรูปของพระแม่กวนอิมนะครับชิ้นนี้สีเหลืองระยิบระยับเลยเนาะมาดูชิ้นที่หายากนะครับชิ้นนี้เป็นฟอสซิลไม้กลายเป็นหินชิ้นนี้เนี่ยจะมีพลอยที่เป็นพลอยควอตซ์อยู่ข้างในด้วยนิดหน่อยเพราะฉะนั้นชิ้นนี้นะถือว่าเป็นชิ้นที่ค่อนข้างที่จะหายากใช่อันนี้ไม้กลายเป็นหินนะครับฟอสซิลอายุของไม้ตัวนี้มากกว่า 100,000 ปีเรามาดูชิ้นนี้สีมันจะแดงๆมันก็ถ่านไฟเห็นไหมเป็นไงบ้างครับสวยไหมครับที่นี่ก็มันให้ความรู้สึกรีแลกซ์เนาะเวลาที่เราลงมาเราจะรู้สึกดีเราจะรู้สึกผ่อนคลายรีแลกซ์เนาะจะรู้สึกดีเย็นสบายไม่ได้ติดแอร์นะครับอันนี้ความเย็นธรรมชาติถ้าช่วงหน้าหนาวจะเยือกกว่านี้อีกอันนี้มาหน้าร้อนเราดูดอากาศความร้อนเข้ามาด้วยพอดีมีเครื่องเติมอากาศอยู่ตัวหนึ่งมาดูตรงนี้อันนี้ลักษณะเหมือนกระดอกเข็มนะครับมีหลายคนถามผมว่าชิ้นไหนที่มันแพงที่สุดในพิพิธภัณฑ์มีคนตั้งคำถามแบบนี้เยอะเพราะฉะนั้นผมเลยเอาชิ้นที่แพงที่สุดมาไว้ตรงกลางโถงนะชิ้นนั้นเห็นไหมครับตรงนั้นตรงกลางโถงนั้นเป็นชิ้นที่แพงที่สุดนะก็คือเป็นควอตซ์ที่มีคุณภาพสูงที่สุดเรามาดูตรงนี้ก่อนอันนี้ลักษณะคล้ายๆกับดอกเข็มบ้านเรานี่แหละเนาะคล้ายๆดอกเข็มแต่เป็นสีขาวนะอันนี้ก็เป็นฟอสซิลนะครับอันนี้ก็เป็นไม้กลายเป็นหินชิ้นนี้น้ำหนักประมาณเกือบ500 กิโลนะหนักมากนะเห็นชิ้นขนาดนี้ค่อนข้างเต็มฟอสซิลจับได้หมดเป็นเต่าฟอสซิลไม่ใช่ฟอสซิลกัน อันนี้ไม่ใช่ฟอสซิลอันนี้มันก็จะเป็นประโยชน์ของคนที่เข้ามาเที่ยวนะที่นี่เราไม่ได้เสียค่าเข้าชมเราให้คนดูฟรีให้คนชมฟรีๆนี่แหละเรามาดูชิ้นนี้นะครับประกายฟ้าประกายสวรรค์เขาเลยบอกว่าเรื่องของพญานาคเนี่ยในความเชื่อเรื่องพญานาคเนี่ย
ท่านเป็นคนที่มีศีลนันบริสุทธิ์ศีล5ของพญานาคท่านน่ะบริสุทธิ์มากเหมือนกับหินชิ้นนี้นะครับประกายฟ้าประกายสวรรค์เห็นไหมเวลาที่เราส่องไฟเนี่ยมันจะชิ้นนี้คือ1จะขาวสะอาด2คือจะระยิบระยับเป็นประกายผมเลยตั้งชื่อว่าประกายฟ้าประกายสวรรค์นะขนาดว่าชิ้นนี้ยังความสวยยังสู้ไม่ได้เลยเนาะแต่ชิ้นนี้สวยกว่าเนาะระยิบระยับลองดูชิ้นนี้นะครับผมตั้งนี้ไว้นะเห็นไหมเต็มเลยไปครับดูต่อนะครับไปดูต่ออันนี้ก็เจรไนได้เป็นดอกที่สามารถเจรไนได้นะครับคุณภาพค่อนข้างดีพวกนี้เป็นเครื่องประดับเพราะฉะนั้นเราที่เราเห็นเนี่ยเครื่องประดับที่อยู่ในท้องตลาดหินมงคลหรือว่าอะไรที่มันเป็นผลึกสีม่วงสีขาวเนี่ยมาจากพวกนี้แหละอันนี้จะอยู่ในเกรดของคริสตัลนะครับเราบอกว่าพลอยในเกรดของคริสตัลก็คือเนื้อมันจะอ่อนที่สุดถ้าเป็นพวกทับทิมที่ใหญ่ขนาดนี้เป็นไพลินที่ใหญ่ขนาดนี้ต้องคุยกันหลายๆล้านชิ้นหนึ่งเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นราคาที่เราสามารถพอจับต้องได้เป็นเหมือนเป็นดอกไม้นะครับรูปทรงมาดูชิ้นนี้ผมว่ามันมีความสวยในระดับที่ว่าใสพอสมควรนะครับลองดูนะครับเห็นไหมมันเหมือนเป็นน้ำเลยมันน้ำมากอันนี้น้ำมันงามมากใสกว่าน้ำนะผมว่ามันใสกว่าน้ำเพราะฉะนั้นเราเลยบอกว่าธรรมชาติน่ะมนุษย์เราไปเรียนแบบธรรมชาติในการเจรไนตัดเหลี่ยมนะธรรมชาติเขาสร้างเหลี่ยมขึ้นมาให้เราดูก่อนมนุษย์ก็เลยไปเรียนแบบตัดเหลี่ยมให้มันเรียนแบบธรรมชาติให้มันมีความแวววาวแบบนี้แหละครับต้องเปลี่ยนไทป์ไฟใหม่เห็นไหมระยิบระยับเป็นประกายนะมาดูคาซิโดนีชิ้นนี้ชิ้นใหญ่นะครับสัมผัสได้นะครับชิ้นนี้คาซิโดนี่นี่คืออะไรมันเป็นตระกูลชื่อตระกูลของพลอยควอตซ์ตระกูลชนิดหนึ่งแล้วบอกว่าตัวเราพูดถึงวิทยาศาสตร์มันเป็นคือพลอยคาซิโดนีแต่ในพูดในเรื่องของความเชื่อคือหัวแหวนของปู่สุวรรณซึ่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นองค์ราชันของพญานาคเป็นกษัตริย์พญานาคเห็นไหมครับพวกนี้โปร่งแสงแล้วที่เราเห็นพวกนี้เราสามารถเจรไนได้เลยแต่เราบอกไว้ก่อนว่าชิ้นนี้เนี่ยมีรอยแตกค่อนข้างเยอะไม่เหมาะกับการเจรไนเห็นไหมครับมันชิ้นนี้เนี่ยเวลาที่เจรไนมันจะแตกเป็นเสียงมันเป็นชิ้นเล็กๆพวกนี้ไม่เหมาะเลยกับการเจรไนไม่เหมาะแม้แต่อย่างนิดเดียวเลยเห็นไหมครับรอยแตกมันเยอะมากก็เราก็เลยสามารถซื้อชิ้นนี้ได้ในขนาดที่มันใหญ่แต่ถ้ามันมีรอยแตกน้อยเนี่ยโอ้โหไม่มีทางที่จะซื้อได้แน่นอนเนาะครับพวกนี้รอยแตกมันเยอะเพราะนั้นเนี่ยคุณภาพมันไม่เหมือนกันเป็นยังไงบ้างดูถึงครึ่งแล้วรู้สึกเป็นยังไงประทับใจไหมตื้นตันกับสิ่งที่เราเห็นประทับใจไหมตื้นตันไปเราไปดูตรงกลางไปดูโถงตรงกลางนี่แหละชิ้นนี้เป็นชิ้นที่คุณภาพที่สุดถ้าซูเปอร์แมนเข้ามาต้องสยบให้ชิ้นนี้ซูเปอร์แมนจะกลัวชิ้นนี้คริสตัลคืออันนี้มันจะมีสีเขียวแล้วเรื่องมันเป็นควอตซ์ที่มีสีเขียวปนนิดหน่อยเวลาที่มันมีสีเขียวเนี่ยคือตลาดจีนเขาจะต้องการอะไรที่มันมีสีเขียวปนนะครับก็เลยราคามันก็จะสูงที่สุดตัวนี้คุณภาพสูงที่สุดแล้วก็สวยที่สุดด้วยไม่มีชั้นหินเลยเราสังเกตที่ว่าผมมาวางเทียบเคียงกันทั้งหมดเนี่ยมันก็คือขาวใสถูกไหมอันนี้คือขาวแล้วก็เขียวนี่แหละมันแตกต่างกันตรงนี้แหละขาวแล้วก็เขียวอันนี้แค่ขาวใสคุณภาพมีความแตกต่างมาดูชิ้นนี้นะครับอันนี้สีจะแดงเหมือนกระถ่านไฟเลยจะส้มมากจะแดงมากเหมือนกระถ่านไฟเลยนี่ส่วนใหญ่คนลงมาเขาจะมาตื่นตาตื่นใจกับที่นี่เยอะมาดูชิ้นนี้ดีกว่าครับชิ้นนี้ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับชิ้นนี้พลอยพรหมาศบุษราชิ้นนี้เป็นไฮไลท์เหมือนกันส่วนใหญ่คนก็จะมาเห็นความสวยงามจากภายนอกนะจากเปลือกภายนอกจะมีความสวยงามระยิบระยับอยู่แล้วแต่ข้างในเนี่ยเป็นพลอยเต็มชิ้นเป็นพลอยเต็มชิ้นเลยเดี๋ยวยืนอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมทดสอบให้ดูเห็นแสงที่ทะลุผ่านไปเนาะมันจะเหมือนเอฟเฟกต์ในหนังเอเลี่ยนอะไรอย่างนี้ฮอลลีวูดประมาณนี้นะเอเลี่ยนกำลังมาแล้วนี่นะครับแต่ว่าสังเกตนะของพวกนี้มันจะสีมันจะไม่สดแป๊ดมันจะไม่แดงแป๊ดสังเกตว่าโทนสีที่เป็นสีแดงจะไม่มีมันจะไม่แดงสดสีก็ไม่ส้มก็จะส้มไม่สด